วิดีโอสาธิตการทำงานแพลตฟอร์มบริหารโครงการอัจฉริยะจาตันทาวน์ฟังก์ชัน Basic Data Space Management แสดงข้อมูลพื้นที่ทั้งหมดภายใต้โครงการที่เกี่ยวข้องด้านซ้ายจะแสดงโครงสร้างแบบแผนผังของพื้นที่ซึ่งรองรับการค้นหาแบบฟัซซี่ตามชื่อพื้นที่ด้านขวาจะแสดงรายละเอียดพื้นที่และรายชื่อบ้านซึ่งรองรับการค้นหาชื่อบ้านคุณสามารถดูรายละเอียดบ้านหรือแก้ไขและลบข้อมูลบ้านได้ Resident Management จัดการข้อมูลของผู้อยู่อาศัยเช่นชื่อเบอร์โทรศัพท์ใบหน้าและข้อมูลส่วนบุคคล House Authentication จัดการการรับรองสถานะของบุคคลในบ้านแต่ละหลัง Payment Account จัดการบัญชีสำหรับการรับชำระเงิน Document Service บริการเอกสารสามารถรองรับการนำเข้าส่งออกไฟล์แบตของแพลตฟอร์มได้ ฟังก์ชัน Property Service Bill Management จัดการบินใบเสร็จเรียกเก็บเงินค่าบริการต่างๆ Payment Center ศูนย์กลางในการดูบินใบเสร็จของพื้นที่ทั้งหมดภายใต้โครงการ Bill Configuration กำหนดค่าธรรมเนียมต่างๆ เช่น ค่าน้ำค่าแก๊สค่าบำรุงรักษาค่าส่วนกลาง Bill List สถานะบินทั้งหมดที่เรียกเก็บเงิน Payment Order การโอนเงินระหว่างบัญชี Billing Record บันทึกการรับเงินทั้งหมด Repair Services ตั้งค่าบริการซ่อมแซม Category Setup การตั้งค่าหมวดหมู่คุณสามารถปรับแต่งหมวดหมู่ใบสั่งงานตามสถานการณ์ของโครงการและเชื่อมโยงกับเจ้าหน้าที่บำรุงรักษาซึ่งโดยปกติแล้วจะดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ของทรัพย์สิน Ticket Management การจัดการตั๋วป้อนจัดส่งเพิ่มบันทึกยกเลิกและกลับมาเยี่ยมชมใบสั่งงานซึ่งส่วนใหญ่มอบให้กับแผนกต้อนรับหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าของทรัพย์สิน Task Management การจัดการงานคุณสามารถยอมรับจัดการและพิมพ์ใบสั่งงานสำหรับใบสั่งงานซึ่งส่วนใหญ่มอบให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิศวกรรมCommunity Announcement ตั้งค่าประกาศแจ้งข่าวสารให้ทราบกันผ่านข้อความบนมือถือ ฟังก์ชัน Smart Access Control จัดการการเข้าถึงอุปกรณ์ภายในตึก เช่น ทางเข้าลิฟต์ Overall Overview แดชบอร์ดภาพรวมทั้งหมด Intelligent Access Control Access Control Equipment จัดการอุปกรณ์การเข้าประตูทางเข้าAccess Control Authorization จัดการอนุญาตให้บุคคลเข้า Door Opening Record บันทึกการปลดล็อก Visitor Management จัดการผู้มาเยือน Temporary Personnel Management การจัดการบุคลากรชั่วคราว เช่นช่างแม่บ้าน Face Management จัดการใบหน้ารายการใบหน้า Equipment Operation and Maintenance Operation Monitoring Business Management การติดตามอุปกรณ์สถานะอุปกรณ์ทางเข้าฟังก์ชัน Smart Parking Vehicle Management การจัดการระบบลานจอดรถสามารถเพิ่มลดรถของผู้อยู่อาศัย Vehicle จัดการรายการลงทะเบียนรถในระบบ ฟังก์ชัน Smart Video Equipment จัดการเพิ่มลดควบคุมกล้องวงจรปิดแต่ละตัว Video Center Real Time Monitoring ตรวจสอบและมอนิเตอร์กล้องวงจรปิดทั้งหมด Video Playback เล่นวิดีโอย้อนหลังกล้องวงจรปิดทั้งหมดEvent Center Event High Configuration การจัดการงานกิจกรรมนัดประชุม Event Center ภาพรวมกิจกรรมที่จัดขึ้น Video AI Third Party Event Intelligent Patrol Management Standard Video Patrol Management จัดการเพิ่มงานภารกิจตารางการตรวจสอบด้วยกล้องวิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น Picture Tour Managementจัดการเพิ่มงานภารกิจตารางการตรวจสอบด้วยกล้องภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น Security Picture Library Capture Task การจัดการการ Snapshot รูปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น Operation Report Video Patrol Report รายงานการตรวจสอบสถานการณ์ด้วยวิดีโอทั้งหมด Photo Tour Report รายงานการตรวจสอบสถานการณ์ด้วยภาพทั้งหมดฟังก์ชัน Community Management เมนูสำหรับจัดการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารถามตอบประเด็นต่างๆและการจองคิวใช้งานสิ่งอำนวยความสะดวกผ่านแอปพลิเคชัน Line Setup ตั้งค่าการเชื่อมกับแอปพลิเคชัน Line Application Configuration ปรับแต่งรูปแบบหน้าตาของแอปพลิเคชัน Information Public Advertisement Public ตั้งค่าการเผยแพร่โฆษณา Content Public ตั้งค่าการเผยแพร่เนื้อหา
Community Management Topic ตั้งค่าประเด็นในชุมชนหัวข้อต่างๆ Community ตั้งค่าประเด็นในชุมชนต่างๆ Facility Booking จัดการระบบจองคิวใช้งานสิ่งอำนวยความสะดวก Facility Management จัดการระบบสิ่งอำนวยความสะดวก Facility Operation ดำเนินการระบบสิ่งอำนวยความสะดวก Reservation Record บันทึกการจองคิว Function Construction and Installation การจัดการดูบันทึกงานของก่อสร้างและติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ Function Personal Center แก้ไขข้อมูลของผู้ใช้งานระบบ